คนไหนมีหมวกสวมหมวกเลยนะครับปิ๊บทำไมความร้อนภายในก่อนครับดื่มน้ำได้ครับลำโพงเขาไม่ค่อยดังเลยไม่ได้ยินเลยลำโพงไม่ค่อยดังน้องอะไรว่าจะเอาแบงค์ร้อยแต่ว่ามันไม่มีตอนหรือคนละกันเอาเลยพี่ดิลมแค่หลายใบนะ